เด็กชายหันกลับมาผิวปากใส่หญิงสาวตะลึงเธอมองไปรอบๆอย่างระมัดระวังทุกอย่างดูเหมือนไม่เคลื่อนไหวเด็กชายงงเล็กน้อยทำไมทุกคนถึงมองมาที่เขาหญิงสาวสายหัวเล็กน้อยเดินไปที่รถบรรทุกคนผิวดำตื่นตระหนกหลบหนีอย่างเร่งรีบในภาคใต้ของอเมริกามีการเหยียดชัวชาตินี่คือสิ่งที่สามารถฆ่าชีวิตผู้คนได้แน่นอนว่าคืนนั้นชายผิวขาวจับเด็กชายได้เมื่อเห็นเขาเพราะถูกทรมานและทำร้ายร่างกายจนไม่เป็นร่างมนุษย์แล้วทิวเกิดในชิคาโกครอบครัวร่ำรวยตั้งแต่เด็กแม่เขาเป็นพนักงานของกระทรวงกลาโหมและเป็นผู้หญิงผิวดำคนเดียวที่นั่นด้วยพ่อเขาเป็นผู้บัญชาการกองทหารในกองทัพแต่ได้เสียสละชีวิตที่ร่ำรวยทำให้ทิวมั่นใจสุดๆรู้ว่าจะได้ไปบ้านลูกพี่ลูกน้องที่ภาคใต้ในวันหยุดฤดูร้อนเขาตื่นเต้นมากการเหยียดชั่วชาติในเมืองทางภาคเหนือไม่รุนแรงเหมือนภาคใต้เขาไม่เคยถูกคนผิวขาวรังควานเลยแม้ว่าแม่เขาจะเตือนแล้วก็ตามแต่ทิวไม่สนใจเลยภายใต้คำเตือนของแม่นับพันเขาและลุงและลูกพี่ลูกน้องขึ้นรถไฟไปภาคใต้ไม่รู้ว่าการลาครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่สองแม่ลูกจะได้เจอหน้ากันในไร่ฝ้ายทางภาคใต้คนที่เก็บเกี่ยวเป็นคนผิวดำทั้งหมดที่อยู่ที่นี่แตกต่างจากคนอื่นอย่างสิ้นเชิงเพราะเด็กชายมาจากในเมืองเขาทำได้เพียงเล่นตลกกับญาติของเขาเท่านั้นเมื่อทำงานในไร่เสร็จสอเขาและลูกพี่ลูกน้องไปที่ร้านขายของก้าวเข้าไปอย่างเป็นธรรมชาติเหมือนคุ้นเคยมากและไม่สนใจสายตาของหญิงสาวหยิบลูกอมขึ้นมาเองเห็นหญิงสาวสวยมากเขาตะลึงคุณดูเหมือนดาราหนังเลยอะไรทิวหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาให้เธอดูรูปดาราแต่ไม่ได้สนใจหญิงสาวที่มีใบหน้าเศร้าหมองและโกรธเกรียวเห็นสถานการณ์ดูไม่ดีลูกพี่ลูกน้องรีบดึงทิวออกมาทันทีแต่ก่อนขึ้นรถเขาหยุดหันกลับมาเลียริมฝีปากหญิงสาวตกตะลึงทุกคนตกใจทิวเห็นบรรยากาศไม่ค่อยดีใช้สายตาตั้งคำถามไปที่ญาติแต่ลูกพี่ลูกน้องสนใจปฏิกิริยาของหญิงสาวมากกว่าหญิงสาวสายหัวเล็กน้อยก้าวข้ามไปที่รถบรรทุกมีปืนของเธออยู่ที่นั่นเธอต้องการแสดงให้พวกผิวดำเหล่านี้เห็นคนผิวดำหวาดกลัววิ่งไปทุกทิศทุกทางไม่มีความกล้าแม้แต่จะอธิบายด้านหลังหญิงสาวถือปืนขึ้นมาแต่ยังไม่ได้เหนี่ยวไกดูเหมือนจะมีกระแสจิตจู่ๆแม่ก็รู้สึกไม่ปลอดภัยเธอทิ้งงานไปหาสามีอยากลงใต้ตอนนี้แต่เพราะสามีงานยุ่งมากจึงเลื่อนการเดินทางออกไป 2-3 วันทิวตอนนี้กำลังพูดคุยอย่างมีความสุขไม่สนใจในอันตรายของเรื่องนั้นเลยแม้ว่าวันเวลาจะผ่านไปแต่ลูกพี่ลูกน้องยังคงกังวลอย่างมากนายไม่เห็นสถานการณ์ที่นี่เหรอสิ่งที่นายทำกับเมแกนก็เพียงพอที่พวกเขาจะฆ่า2 ชีวิตของนายคิดว่าความกังวลเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยแต่ในคืนนั้นมีคนมาเคาะประตูห้องลุงฉันอยากเจอคนที่แกล้งเมแกนเด็กชายผิวดำคนหนึ่งกล้าหยอกล้อผู้หญิงผิวขาวแม้จะรอดพ้นจากการยิงแต่ไม่สามารถรอดจากสามีของเธอได้รู้ว่าคนผิวขาวมาที่นี่เพื่อสร้างปัญหาทิวยังคงไม่กังวลและตระหนกเลยแถมยังถือเบาจนพวกเขาบุกเข้าไปในบ้านหลังเล็กหลังนี้แกเป็นคนดำปากใหญ่คนนั้นใช่ไหมทิวถามพวกเขาว่าเป็นใครแต่อีกฝ่ายไม่ตอบแค่บอกให้เขารีบแต่งตัวลุงพูดต่ำต้อยขอร้องคนผิวขาวอย่าทำแบบนั้นแต่คนผิวขาวไม่สนใจแม้ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนแต่ทิวยังสวมถุงเท้าเขาไม่ได้ตระหนักถึงความร้ายแรงของเรื่องนี้ห้ามโต้เถียงกับพวกเขาโดยเด็ดขาดพวกเราจะสอนบทเรียนให้มันป้าโผล่มาขวางไว้ขอโทษคนขาวไม่หยุดถึงขั้นพูดจนสำลักแต่ที่ภาคใต้ของอเมริกาคนผิวขาวเกิดมาพร้อมกับพลังแม้ว่าจะเป็นห่วงมากแต่ลุงก็ไม่กล้าห้ามปรามหากยังพูดมากอีกฉันจะให้แกกินกระสุนเห็นทิวถูกเหวี่ยงขึ้นรถนอกจากความกังวลแล้วเขาก็ทำอะไรไม่ได้พวกเขาจับทิวไว้บีบข้างของเขาเมแกนคือมันใช่ไหมหญิงสาวสายตาเย็นชาพยักหน้าช้าๆการยืนยันง่ายๆนี้ได้ฝังชีวิตของเด็กชายผิวดำพวกเขาสตาร์ทรถค่อยจากไปลุงได้แต่มองหลานชายถูกคนผิวขาวพาไปอย่างช่วยไม่ได้เดิมทีคิดว่าทิวจะกลับมาในวันรุ่งขึ้นแต่พวกเขานำทิวขึ้นรถของพวกเขาจากนั้นไม่มีเสียงใดๆเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นผู้หญิงรีบออกไปที่ประตูใจเธอเหมือนไฟแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ภายใต้ความช่วยเหลือของพ่อเธอไปพบทนายความผิวดำที่มีอำนาจมากที่สุดแม้ว่าเขาจะมีเล่ห์เพทุบายต่อฟ้าดินแต่น้ำที่อยู่ห่างไกลไม่สามารถช่วยไฟที่อยู่ใกล้ได้แม้ว่าเขาจะรู้จักนายกเทศมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ยังมีอิทธิพลไม่พอเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเริ่มการค้นหาขนาดใหญ่หญิงสาวเริ่มให้สัมภาษณ์ถึงกับลงข่าวลูกชายหายในหน้าหนังสือพิมพ์ในพริบตาในชิคาโกเกิดคลื่นส่งผลกระทบโดยตรงต่อทั้งประเทศแต่เมื่อทั้งหมดล้วนมีแนวโน้มการพัฒนาที่ดีลุงก็โทรมาพวกเขาพบศพของทิวบนแม่น้ำเพื่อไม่ให้ล้มเธอนั่งอยู่บนรถเข็นในตอนที่สัมผัสกับโลงศพของลูกเธอเจ็บปวดมากเหมือนกำลังจะเป็นลมเพิ่งใจเย็นลงได้นิดหน่อยเมื่อเปิดผ้าคลุมศพออกอารมณ์ก็พลุ่งพล่านอีกครั้งร่างกายของทิวน่าสลดใจมากเห็นได้ชัดเจนว่าก่อนตายถูกทรมานอย่างทารุณเธอวางมือบนขาของลูกชายราวกับยังคงรอการตอบกลับแต่สุดท้ายมีแค่เธอร้องไห้โดยไม่มีเสียงหลังจากที่ปรับอารมณ์ให้สมดุล
เธอขอให้สามีไปเอาชุดที่ทิวชอบมากที่สุดใส่ให้ลูกชายเพื่อให้ทั้งโลกได้เห็นสิ่งที่ลูกของเธอต้องทนทุกข์ทรมานเธอได้รับการสัมภาษณ์เผยแพร่รายละเอียดทั้งหมดที่ลูกชายถูกฆ่าตายนอกจากนี้ยังขอให้นักข่าวถ่ายภาพครอบครัวสุขสันต์3 คนภาพตีพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์ช็อกกันทั้งประเทศในงานศพวันนั้นไม่ให้คนผิวขาวมาเลยสักคนความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศถึงกับกดดันประธานฝ่ายปกครองแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีใครล้างบาปให้เด็กชายคนนี้แม้แต่ผู้ร้ายเวลานี้ยังคงได้รับการคุ้มครองจากคนผิวขาวหลังจากงานศพของลูกชายเสร็จสิ้นผู้หญิงตัดสินใจจะต้องให้คนผิวขาวเหล่านี้ลิ้มรสชาติแห่งทุกข์เด็กชายแค่ผิวปากใส่หญิงสาวก็ถูกคนผิวขาวทรมานจนตายความตายที่น่าสลดใจมากเพื่อให้คนผิวขาวได้เห็นแม่นำผู้กระทำความผิดขึ้นศาลในภาคใต้ของอเมริกามีการเหยียดเชื้อชาติอย่างรุนแรงคนผิวดำไม่เพียงแต่คอต่ำเท่านั้นฉันมาเพื่อยืนยันสมาชิกในครอบครัวของเหยื่อและโจทย์ร่วมในคดีนี้แต่ก่อนขึ้นศาลยังต้องถูกค้นตัวอย่างอัปยศให้ผู้ชายคนหนึ่งคลำไปทั้งตัวในขณะที่คนผิวขาวไม่ถูกค้นเลยแม้แต่ตัวแทนทนายความก็ไม่กล้าแม้แต่จะจับมือกับเธออยู่บนศาลแม้จะมีหลักฐานเพียงพอแต่หญิงสาวผิวขาวยังคงนิ่งสงบและมีความสุขเธอเกลี้ยกล่อมลูกของเธออ่อนโยนอบอุ่นเห็นฉากตรงหน้าแม่เงียบไปนานดูเหมือนจะจมอยู่ในความทรงจำที่สวยงามเพราะพยานหลักไม่มาจึงต้องเลื่อนการพิจารณาคดีออกไประหว่างทางเธอไปที่ร้านบ้านพี่ชายของเธอราวกับว่าทุกที่ล้วนแต่มีเงาของเด็กชายจนแม่กอดหลานชายเห็นปืนลูกซองแขวนอยู่บนผนังพ่อหลานอยู่ที่ไหนแม่ไม่อยากจะเชื่อเลยเห็นได้ชัดว่ามีอาวุธอยู่ในบ้านแต่พี่ชายยังคงเปิดตาดูหลานชายถูกคนอื่นจับไปพี่มีปืนเมื่อพวกเขาจับลูกชายของฉันไปพี่มีเวลาเท่าไหร่เพียงเพื่อยืนอยู่ตรงนั้นถ้าพี่ยิงพวกเขาจะฆ่าทั้งครอบครัวของพี่ไม่มีทางเลือกอื่นเห็นพี่ชายโทษตัวเองแบบนั้นแม่ตกตะลึงทันทีคืนนั้นพี่ถูกบังคับให้ต้องเลือก In a moment, I had to choose. พี่เลือกลูกของพี่ไม่ใช่ลูกของฉันคืนนั้นไม่ใช่แค่ชายผิวขาวถือปืน2 คน The gun that night. ชั่วขณะหนึ่งผู้หญิงตกอยู่ในความสับสนอึดอัดไม่รู้ว่าใครผิดในที่สุดเป็นเหตุให้ลูกชายของเธอเสียชีวิตในศาลลุงกับคำพูดที่คมคายบอกทุกอย่างไม่ผิดเลยแต่ความจริงมันเจ็บปวดมากถูกเย้อเย้ยโดยคนผิวขาวในศาลดูเหมือนว่าความตายของชายผิวดำไม่มีอะไรสำคัญเขาฟื้นความกล้าหาญชี้ตัวผู้กระทำผิดในศาลดูเหมือนว่าเขาไม่สนใจผลที่ตามมาอีกต่อไปก่อนสืบพยานคนร้ายยังลอยนวลแต่ทนายจำเลยเริ่มเปลี่ยน180 องศาอีกครั้งถ้าคุณเห็นแล้วทำไมคุณไม่ร้องขอความช่วยเหลือผมไม่กล้าหญิงสาวนั่งอย่างสงบในแถวพยานเผชิญกับข้อกล่าวหายังคงยิ้มภายใต้คำแนะนำของทนายความเธอใส่ร้ายเด็กชายว่าเย้อเย้ยเธอแม้กระทั่งทำให้เธอขายหน้าในภาคใต้ของอเมริกคนผิวขาวมีสถานะสูงสุดต้องการความยุติธรรมให้กับเด็กชายผิวดำมันไม่ต่างอะไรจากจินตนาการเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนเป็นสักขีพยานกระบวนการทั้งหมดไม่แยแสแม้จะถูกถามบางทีร่างนั้นไม่ใช่ของลูกชายเธอลูกชายของเธออาจจะกำลังเล่นกับผู้หญิงคนอื่นอยู่ผู้หญิงจำลูกชายของเธอได้มันเป็นลูกชายเธอใช้เวลา14 ปีในการเลี้ยงดูและให้ความรักเธอจะจำผิดได้อย่างไรทนายจำเลยหยิบรูปถ่ายของเด็กชายก่อนเสียชีวิตแล้วถามแล้วเอารูปถ่ายที่น่าเศร้าของเขาออกมาเพื่อดูถูกผู้หญิงตลอดจนคนผิวดำทุกคนในชาติเธอพูดทั้งน้ำตาแต่เป็นการแลกเปลี่ยนแค่ประโยคเย็นชาจากผู้พิพากษาฉันเข้าใจแล้วพวกเขาฆ่าลูกชายของฉันอีกครั้งการพิจารณาคดียังไม่สิ้นสุดผู้หญิงออกจากศาลเธอรู้ผลแล้วผู้กระทำผิดถูกตัดสินว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แม้แต่การลักพาตัวก็ไม่ถูกดำเนินคดีตั้งแต่นั้นมาผู้หญิงเต็มใจต่อสู้เพื่อสิทธิพลเมืองของคนผิวดำในอเมริกาแม้ในการสัมภาษณ์ในภายหลังผู้กระทำความผิดสารภาพในข้อหาฆาตกรรมของเขาก็ไม่โดนฟ้าผ่าด้วยซ้ำยังคงสัญจรนอกกฎหมายแต่ความพยายามของผู้หญิงได้ส่งเสริมการเผยแพร่สิทธิและผลประโยชน์ของพลเมืองในปี 1957 แต่ถึงวันที่ 20 มีนาคมศกปีนี้เอ็มเมทธิวจึงออกกฎหมายอย่างเป็นทางการวันนั้นตั้งแต่เด็กชายเสียชีวิตผ่านไป67 ปีภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงสะท้อนถึงมุมมองของการแบ่งแยกที่รุนแรงในอดีตและการเรียกร้องทวงความยุติธรรมของผู้เป็นแม่เราควรใช้เป็นบทเรียนไม่ให้เกิดความสูญเสียต่อคนรุ่นต่อไปของเราหวังว่าโลกนี้จะไม่มีการสูญเสียที่ไร้เหตุผลเช่นนี้อีกแล้วพบกันใหม่สวัสดี